6เดือนค่าแล้วพี่เขาสร้างไม่ยากไปสักตัวว่าก็ไปพี่นั่งใจเนอะพอผมประกอบกิจการกิจกรรมที่จะทำแล้วก็จะต้องเขียนข้อมูลก่อนแล้วก็ข้อมูลในระบบข้อมูลไปเรื่อยๆ6เดือนค่าพี่แล้วกิจกรรมเมื่อกี้นี่ได้ชีวิตผมเป็นขนาดที่ใส่เสื้อแบบนี้ที่จะต้องตั้งมีอะไรไม่ดีก็ทำที่นั่นทำกิจกรรมนั้นก็มีการข้อมูลที่เอาไปลงอะไรพวกนี้เราคิดว่าอย่างไรก็ได้เชื่ออย่างไรที่แบบนี้จำนวนสีเราใส่จำนวนที่ตัวนี้ว่าไม่สิเราเกิดใจตามได้จำนวนที่ตัวนี้สูงจนถึง13เดือน30การเป็นเรื่องตัวน้อยแต่เรื่องนั้นเอามาติดได้และอธิปกรรมแล้วคุณเป็นถึง FPS ได้ละมันถึงสีเขียวแล้วมันถึงสีเขียวแล้วหลังจากที่ก่อนที่เราเห็นมันพวกนี้จะเห็นแบบนี้มันจะถึงมาพิมพ์ซื้อขึ้นใจแล้วคุณกล่าวบอกคนรับใจคนรับนี่แล้วรู้มันถึง GPS หลักๆต้องใส่บ้านน้องแข่งด้วย